สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิปหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมวันนี้เสียงก็จะอู้อี้นิดนึงนะครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับวิดีโอในวันนี้เนี่ยอิงคิดว่าค่อนข้าง controversial นิดนึงนะครับอิงเองก็คิดมาสักพักหนึ่งแล้วว่าจะทำดีไหมนั่นก็คือรีวิวสกินแคร์แล้วก็ยาของโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกดังคือเหตุผลที่ตัดสินใจทำวิดีโอนี้เนี่ยก็เพราะว่าอิงเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยรักษาสิวกับหลายโรงพยาบาลแล้วก็หลายคลินิกมากๆผ่านมือหมอมานับไม่ถ้วนแล้วสมัยมัธยมแต่รู้สึกว่ารักษายังไงก็ไม่หายสักทีซึ่งตอนนี้เนี่ยมองย้อนกลับไปนะครับก็คิดว่าเฮ้ยมันมีหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยถูกต้องเกี่ยวกับการรักษาของหลายๆที่อยู่นะและอิงว่าสมัยนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีใครพูดสิ่งที่อิงกำลังจะพูดในวิดีโอนี้ให้ฟังเนี่ยมันก็คงจะดีสินะคือหลายๆคนชอบมองข้ามมาจริงๆแล้วเนี่ยวงการคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลก็เป็นอุตสาหกรรมทำมาหากินเป็นธุรกิจหาเงินนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจหัวข้อนี้กันพร้อมกับรีวิวพวกสกินแคร์แล้วก็ยาจากโรงพยาบาลกับคลินิกดังนะครับแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับขอเข้าเรื่องกันแบบไม่อ้อมค้อมเลยละกันวันนี้เนี่ยอิงจะขอพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวของอิงละกันนะครับแล้วก็ขอเป็นฟีดแบ็กให้กับคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลหลายๆที่ด้วยละกันนะครับสิ่งหนึ่งที่คิดว่าคลินิกเนี่ยควรปรับปรุงอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับก็คือการจ่ายยาแบบไม่โปร่งใสก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ายากับสกินแคร์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันเนาะสกินแคร์เนี่ยคือส่วนผสมอย่างเช่น niacinamide sulfur urea นะครับ tea tree oil หรือว่า AHA กับ BHA เปอร์เซ็นต์ต่ำเป็นส่วนผสมที่กฎหมายเนี่ยเห็นว่ามีความเสี่ยงต่ำนะครับก็เลยสามารถหาได้ในสกินแคร์ทั่วไปในฐานะผู้ผลิตเนี่ยการขายสกินแคร์ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับเพราะว่าก็สามารถขอใบจดแจ้งหรือว่าขอ อย.ได้ไม่ยากเท่าไหร่ส่วนยาเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ อย.คิดว่ามีความรุนแรงแล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะครับอย่างเช่น benzoyl peroxide ขายในยี่ห้อ Benzac clindamycin นะครับขายในยี่ห้อ Clinda M adapalene นะครับขายในยี่ห้อ Differin นะครับหรือว่า tretinoin ขายในยี่ห้ออย่าง Retin A ซึ่งยาพวกนี้เนี่ยต้องให้เภสัชจ่ายให้เท่านั้นและในเชิงผลิตเนี่ยก็ขออนุญาตหรือว่าขอทะเบียนยายากมากบอกเลยว่ากว่าจะออกมาเป็นแบรนด์ที่ขายในร้านขายยาได้เนี่ยใช้เวลาหลายปีแล้วก็ลงทุนมหาศาลเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มจากการพูดถึงกลุ่มยาในพวกคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลก่อนละกันเพื่อนๆเคยเข้าไปคลินิกรักษาสิวแล้วก็ตอนที่จะจ่ายตังค์เนี่ยพยาบาลหรือว่าพนักงานเนี่ยยกพวกสกินแคร์หลอดเล็กๆที่ไม่มีฉลากแล้วก็ไม่มีอะไรเลยมาให้เราเต็มไปหมดเลยไหมอาจจะมีรหัสหรือว่าชื่อแปลกๆนะครับแต่ว่าไม่มี ingredient list ไม่มีวิธีการใช้ไม่มีชื่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นเมื่อก่อนเนี่ยอิงเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคุณหมอให้ใช้อะไรอิงก็ใช้ตามอย่างเคร่งครัดเลยเพราะว่าอิงก็ไม่ใช่หมอจะไปรู้อะไรจนเมื่อไม่นานมาเนี้ยอิงเพิ่งมาตั้งคำถามดูนะครับว่าเฮ้ยแล้วสกินแคร์หรือว่ายาพวกนี้มันคืออะไรกันแน่และมันขึ้นทะเบียนยาแบบถูกต้องหรือไม่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอิงก็เลยปรึกษากับทางอย.นะครับแล้วก็คุยกับหลายๆคนในวงการคำตอบก็คือแทบจะไม่มีใครขึ้นทะเบียนยาแบบถูกต้องเลยส่วนใหญ่เนี่ยแค่สั่งเคมีจากโรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตผลิตยาหรือว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนผลิตยาแล้วมาบรรจุใส่ขวดเองแบบผิดกฎหมายนะครับตามมาตรา 13/1 I know อิงเองก็ช็อกเหมือนกันนะครับอิงก็เลยคิดต่อนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมคลินิกเขาถึงทำสิ่งนี้ล่ะก็เลยลองไปปรึกษากับคุณหมอหลายๆท่านพวกเขาก็ raise ประเด็นเดียวกันขึ้นมานะครับว่าการรักษาสิวเนี่ยเป็นธุรกิจที่กำไรน้อยมากต่างจากพวกการทำเลเซอร์หรือว่าหัตถการต่างๆเราก็เลยต้องพยายามหากำไรจากการรักษาสิวโดยการขายยาด้วยแต่จะขายยี่ห้อดังๆอย่าง Clinda M Benzac หรือว่า Differin ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าราคาซื้อของคลินิกเนี่ยมันแพงกว่าราคาที่พวกเภสัชในร้านขายยาจะสามารถซื้อได้นะครับเพราะว่าคลินิกเนี่ยซื้อในปริมาณที่น้อยกว่าเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่คลินิกต้องทำยาขายเองจบนะไม่จบครับส่วนหนึ่งเนี่ยอิงก็เห็นใจนะเชื่อว่าหมอทุกคนอยากให้คนไข้อาการดีขึ้นและสุดท้ายแล้วธุรกิจมันจะอยู่รอดได้มันก็ต้องมีกำไรเนาะแต่ยังไงก็ตามในอีกใจหนึ่งนะครับอิงนึกไปนึกมาแล้วก็คิดย้อนไปสมัยที่รักษาสิวอยู่เนี่ยก็ยิ่งรู้สึกไม่เห็นด้วยกับการที่คลินิกจ่ายยาแบบนี้อย่างแรกเลยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ายาที่คุณหมอทำขึ้นมาเองเนี่ยมันจะดีกว่ายาแบรนด์เนมในร้านขายยาที่ขึ้นทะเบียนยาแบบถูกกฎหมายยาพวกนั้นเนี่ยเขามีวิจัยสนับสนุนแบบเป็น10เป็น100เปเปอร์ใช่ยาทั้ง2ตัวเนี่ยมันก็อาจจะมี active ingredient ที่เหมือนกันแต่เราต้องมองที่สูตรโดยรวมนะครับไม่ใช่แค่ active ingredient อย่างเดียวซึ่งสูตรของแบรนด์ดังๆในตลาดเนี่ยเขาวิจัยมาเยอะมากแล้วนะครับว่าซึมเข้าผิวได้จริงทำงานได้จริงและที่สำคัญเนี่ยมี safety
safety profile ที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้นะครับต่างจากยา DIY ที่คุณหมอผลิตที่ไหนก็ไม่ทราบบรรจุเองแล้วมีการปนเปื้อนหรือไม่หรือถ้าบรรจุที่โรงงานเนี่ยโรงงานนั้นขึ้นทะเบียนผลิตยาหรือไม่อย่างที่2นะครับคือคลินิกส่วนใหญ่เนี่ยไม่เปิดเผยว่า active ingredient ในหลอดปริศนานั้นคืออะไรแล้วก็ไม่ยอมบอกเลยว่าใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ซักถามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบอีกนิดจะโทรเรียกคุณจอมขวัญมาจัดการแล้วนะเพราะคลินิกกลัวว่าเราจะเดินไป2 ก้าวแล้วก็สะดุดเข้าร้านขายยานะครับแล้วก็ซื้อยาแบบถูกกฎหมายได้ในราคาที่แพงกว่าแค่นิดเดียวเองมั้งทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยอิงไม่รู้ว่าการที่จะใช้ในปริมาณหรือว่าความถี่ที่คลินิกบอกอิงเนี่ยมันเข้ากับผิวของตัวเองจริงหรอแล้วหน้าแดงแห้งลอกระคายเคืองสุดๆแต่ก็ทนใช้แบบเคร่งครัดนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะเชื่อมั่นใน process โดยที่ไม่รู้เลยว่า process นั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้เข้ากับผิวของเราด้วยซ้ำสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่อย.เขาก็บ่นทิ้งฟังต่อว่าด้วยความที่ยาพวกนี้มันไม่มีรายละเอียดอะไรมาให้เลยทำให้หลายๆครั้งเนี่ยเกิดการจ่ายยาผิดโดยเฉพาะเมื่อคลินิกส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ให้เภสัชเป็นคนจ่ายยาแต่ว่าให้พนักงานทั่วไปเป็นคนทำหน้าที่นี้ส่วนตัวเนี่ยอิงก็เลยตั้งคำถามนะครับว่าการที่โรงพยาบาลแล้วก็คลินิกเนี่ยทำแบบเนี้ยมันเป็นการ abuse หรือว่าการใช้ความน่าเชื่อถือของสายอาชีพตัวเองในทางที่ไม่ค่อยน่ารักหรือเปล่าเพื่อนๆว่ายังไงมาคอมเมนต์ให้ฟังกันหน่อยในฐานะผู้ผลิตคนหนึ่งเนี่ยอิงก็มองว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับผู้ประกอบการคนอื่นๆเท่าไหร่นักธุรกิจธรรมดาที่ไม่ใช่หมอนะครับแต่ว่าต้องเล่นภายใต้กฎเกณฑ์หรือว่ากฎหมายอย่างถูกต้องถ้าอิงจะทำยามาขายเนี่ยต้องยื่นอย.แล้วก็ทำเรื่อง 3-4 ปีลงทุนกี่สิบล้านกว่าจะขึ้นทะเบียนยาได้และในฐานะอดีตคนไข้คนหนึ่งเนี่ยอิงว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์กับพวกเราด้วยเพราะว่าการจ่ายยาปริศนาให้พวกเราแบบเนี้ยมันทำให้เราไม่เคยได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนผสมวิธีการใช้แล้วก็รู้จักผิวของตัวเองเลยทำให้เราเนี่ยสับสนยิ่งกว่าเดิมแล้วก็รักษาสิวไม่หายอิงก็เลยไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเพื่อนๆหลายๆคนถึงทักเข้ามาหาอิงประจำเลยถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าคลินิกไหนไม่เลี้ยงไข้เพราะ perception ของผู้บริโภคหลายคนเนี่ยกลายเป็นว่ากลัวโดนหลอกแล้วก็กลัวคลินิกไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงหวังว่าวงการคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยจะมีความโปร่งใสมากขึ้นสื่อสารกับคนไข้ให้เก่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำตามกฎเกณฑ์มากขึ้นเพื่อจะได้เป็นที่ไว้วางใจของคนที่กำลังรักษาสิวอยู่นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างหรือว่ามีประสบการณ์อะไรที่อยากจะมาแชร์บ้างก็บอกให้อิงรู้ได้ในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างนะครับอยากมีโต้วาทีหัวข้อนี้จัง คนบ้าอะไรอยากเถียงกับคนตลอดเวลาโอเคครับเมื่อกี้พูดถึงยาของคลินิกบางที่ไปแล้วเนอะทีนี้เนี่ยมาดูกันต่อดีกว่าว่าแล้วพวกสกินแคร์ของคลินิกบางที่ล่ะเป็นยังไงบ้างเช่นเดียวกันนะครับคลินิกหลายที่ก็ไม่มีใบจดแจ้งอย.สำหรับสกินแคร์ที่ขายหรือว่าจ่ายให้คนไข้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่พบเนี่ยเขาก็มักจะจดกันนะครับเพราะว่าจดสกินแคร์มันก็ไม่ได้ยากมากเนอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเมื่อคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลต้องเล่นตามกฎเกณฑ์แล้วสกินแคร์ลดสิวของพวกเขาเนี่ยมันจะเด็ดหรือว่าดีไปกว่าสกินแคร์ลดสิวของคนทั่วไปจริงหรือไม่วันนี้ก็ได้รวบรวมหลายๆตัวที่เพื่อนๆ request กันเข้ามาเยอะๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โรมดาวินคลินิกแล้วกันนะครับตัวเจลแต้มสิว AC Clear Gel ราคา280 บาทสำหรับ10 ml ตัวนี้เขาก็มีเลขจดแจ้งเรียบร้อยนะครับเป็นสกินแคร์ไม่ใช่ยาเนาะเขียนว่า recommended by dermatologist หรือว่าแนะนำโดยแพทย์ผิวหนังซึ่งจริงๆเนี่ยเคลมนี้มันไม่ใช่เคลมที่มีกฎหมายอะไรบังคับใช้อยู่เลยนะครับ Saint Ives หรือว่าเซงกะจะเขียนสิ่งนี้ก็ได้นะครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ทำให้ผิวหน้าของบางคนลอกนึกออกไหมมาดูส่วนผสมกันนะครับมี salicylic acid นะครับตัวนี้ก็เป็นกรดยอดฮิตในการรักษาสิวอยู่แล้วผลิตภัณฑ์รักษาสิวแทบทุกตัวที่จัดเป็นหมวดสกินแคร์เนี่ยจะต้องมีส่วนผสมนี้เพราะว่าเขาเก่งมากๆในการลดความมันลดอาการอักเสบนะครับแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่มันอุดตันอยู่มีโพแทสเซียมอะเซโลไดไกลซิเนตนะครับตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับมันเป็นอนุพันธ์ของ azelaic acid เป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างนะครับว่าสามารถช่วยลดความมันบนผิวแล้วก็ช่วยลดพวกรอยดำได้ดีมากๆแล้วก็มี Scutellaria bicalensis root extract นะครับตัวนี้มันสามารถช่วยลดอาการอักเสบของพวกสิวใหญ่ๆได้นะครับในด้านส่วนผสมเนี่ยอิงคิดว่าก็น่าสนใจทีเดียวนะครับขอให้7 เต็ม 10 คะแนนละกันแล้วความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายล่ะทางแบรนด์ยืนยันนะครับว่าไม่มีแพราเบนแต่ฝ่ายการตลาดลืมอ่านไลน์กรุ๊ปกับฝ่ายผลิตใช่ไหมสารภาพมาซะดีๆเพราะเนี่ยมีทั้ง methyl paraben แล้วก็ propyl paraben นะครับใดๆคือเด็กหน้าห้องของอิงทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า paraben มันไม่ได้อันตรายเลยแต่เห็นแล้วแค่แบบตลกนิดนึงว่าไหนๆยูจะบอกว่ายูไม่ใส่มาก็ไม่ใส่มาไหมมีสี CI 19140นะครับหรือว่าชื่อ tartrazine นะครับเป็นสีออกเลมอนทางอย.ของอเมริกาเนี่ยก็ระบุว่าเป็นส่วนผสมที่พบเคสของคนที่เกิดผื่นคันแดงขึ้นนะครับแต่ว่าก็เป็นเคสที่ค่อนข้าง rare หรือว่าพบน้อยและตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมสำหรับความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ยอิงก็ขอให้7 เต็ม 10 คะแนนละกันโดยรวมเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงอิงมองว่าเป็นเจลแต้มสิวที่น่าสนใจตัวหนึ่งแต่ถามว่าว้าวไหม
ก็ไม่อิงคิดว่าเมื่อสินค้าของคลินิกเนี่ยมันไม่สามารถแอบอยู่เบื้องหลังความลึกลับหรือว่าปริศนาของขวดทึบที่ไม่มีฉลากอะไรเลยแล้วเนี่ยเราก็ realize อย่างรวดเร็วเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้ส่วนผสมที่พบได้ในสกินแคร์ทั่วไปเหมือนกันนั่นแหละแน่นอนว่าหมอคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยก็ทำสกินแคร์สุดปังเยอะแยะจะตายไปอิงก็เคยรีวิวไปหลายๆอันแล้วด้วยซ้ำบนช่องนี้แต่อยากให้ทุกคนทราบนะครับว่ามันก็ไม่ใช่ guarantee หรือว่าเครื่องยืนยันเสมอไปขอกระซิบว่าผลิตภัณฑ์จะดีหรือไม่ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับความสามารถของ R&D โรงงานที่รับผลิตสกินแคร์ตัวนั้นด้วยนะครับหมอเก่งโรงงานไม่เก่งหรือว่าโรงงานไม่เก่งหมอเก่งเนี่ยสุดท้ายแล้วสินค้าก็ออกมาพังได้ต่อไปนะครับมาดูราดเทวีกันบ้างดีกว่าสกินแคร์ที่ดังที่สุดของเขาตอนนี้น่าจะเป็นตัว Acne Clear Type 3 นะครับราคา690 บาทสำหรับแค่10 กรัมเนี่ยนะถือว่าแพงมากเลยนะครับนี่คลินิกเขาจะตีตลาด counter brand หรือไงเนี่ยมีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะครับเป็นสกินแคร์ไม่ใช่ยาส่วนผสมหลักที่ช่วยเรื่องสิวได้มีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกนะครับคือมีซัลเฟอร์ที่สามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้มีซาลิซิลิกแอซิดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไนซินามายด์ที่สามารถช่วยลดความมันได้บ้างมีสารสกัดธรรมชาติอย่างเช่นแคโมไมล์ชาเขียวนะครับแล้วก็รากชะเอมเทศที่สามารถช่วยลดความอักเสบของสิวได้จริงๆตัวนี้เขาใส่สีสังเคราะห์มาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยคือเป็นคอนซีลเลอร์ไปในตัวด้วยเลยคอนเซ็ปต์ก็น่ารักดีนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดอิงกำลังรักษาสิวอยู่จริงๆเนี่ยคงไม่ได้ใช้ส่วนผสมพวกนี้สักเท่าไหร่เพราะมีโอกาสการแพ้แล้วก็ถ้าล้างไม่สะอาดเนี่ยสิวก็ไม่หายสักทีนะครับวนลูปไปเรื่อยๆนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีน้ำหอมสังเคราะห์นะครับแล้วก็น้ำมันหอมระเหยตัวส้มด้วยก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะได้ expect จากสินค้าจากคลินิกสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมในด้านส่วนผสมอิงขอให้7 เต็ม 10นะครับแล้วก็ความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่าย5 เต็ม 10โรงพยาบาลผิวหนังอโศกนะครับเขาก็มีตัวนี้ชื่อว่า Soap เฮ้ยเขาเก๋นะอารมณ์แบบ Kylie ทุกคนต้องรู้ว่า Kylie ไหน Soapจบนะตัวนี้ก็มีเลขที่จดแจ้งเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นสกินแคร์เนอะพวกตัวแทนบน Shopee กับ Lazada เนี่ยเขาเคลมค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสบู่เหลวรักษาสิวลดการเกิดสิวนะครับแล้วก็ลดผดผื่นได้ด้วยนะครับโอ้โหเคลมถึงขั้นนี้เลยนะครับต้องมาดูส่วนผสมกันหน่อยแล้วแหละส่วนผสมของเขาเนี่ยก็เรียบง่ายมากๆเลยนะครับมีสารทำความสะอาดตัว Potassium Laureth Lauryl Hydroxysulfate นะครับตัว Palmitate แล้วก็ SLES ดูจากตรงนี้เนี่ยน่าจะทำความสะอาดได้ดีโดยที่ไม่ทำให้เกิดความแห้งตึงจนเกินไปนะครับแล้วก็มี Humectant ตัว Sorbitol กับ Glycerin ที่สามารถช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ด้วยมีสารกันบูดตัวหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวอิงจะไฮไลท์เอาไว้ให้ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเจอได้ในตัว Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser นะครับมีงานวิจัยอยู่ที่ชี้ว่าสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้บ้างโดยรวมก็เลยเป็น cleanser ที่เรียบง่ายมากๆนะครับ back to basic สุดๆไม่ได้น่าประทับใจนะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับทำหน้าที่ได้ดีขอให้6 เต็ม 10สำหรับส่วนผสมละกันความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายก็ขอให้10 เต็ม 10ไปเลยนะครับเพราะว่าส่วนผสมน้อยมากเลยแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยแต่ถามว่ามันตรงเคลมกับที่ตัวแทนเขาเคลมกันซะแรงขนาดนั้นหรือไม่เนี่ยก็ไม่เลยสักนิดนะครับดูจากส่วนผสมแล้วเนี่ยคงไม่กลั้นหายใจรอดูผลลัพธ์เรื่องสิวแน่นอนนะครับเพราะบอกเลยว่าขาดใจตายก่อนเอาตรงๆไม่ใช่ cleanser ที่แย่นะครับจริงๆราคาดีมากๆเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเห็นหรือไม่ว่ามันไม่ได้พิเศษไปกว่า cleanser ทั่วไปในท้องตลาดเลยสุดท้ายนะครับมาดูครีมแต้มสิวโรงพยาบาลยันฮีกันนะครับราคาแค่99 บาทสำหรับ10 กรัมตัวนี้จริงๆอิงเคยรีวิวไปเต็มๆแล้วในวิดีโออันนี้เลยนะครับสามารถกดย้อนไปดูได้มีเลขที่ใบรับจดแจ้งถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นสกินแคร์ตัวยันฮีตัวเนี้ยเขาชูส่วนผสมของซัลเฟอร์เป็นหลักซึ่งอย่างที่ได้อธิบายไปเนี่ยมันก็มีฤทธิ์ของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยใช้กันในปริมาณเยอะๆหรือว่าเป็นส่วนผสมหลักกันแล้วเพราะว่าน้องมีความ malodorous นะครับหรือว่าศัพท์เฉพาะทางภาษาไทยเนี่ยก็คือเหม็นเหมือนไข่เน่าซึ่งตัวนี้มันกลิ่นแบบนั้นจริงๆนะครับยังจำได้ขึ้นใจเลยเคยบอกไปแล้วนะครับว่าในวิธีการใช้เนี่ยควรจะบอกเลยว่าให้ปิดจมูกนะครับแล้วค่อยทาแต่นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีซาลิซิลิกแอซิดมาให้เหมือนกันนะครับมีซิงค์แอซิเทตนะครับช่วยลดความมันแล้วก็มีอะโลเวราเอ็กซ์แทรคช่วยปลอบประโลมผิวได้บ้างในด้านส่วนผสมขอให้6 เต็ม 10นะครับแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ขอให้7 เต็ม 10ละกันเพราะว่ามีน้ำมันหอมระเหยจากส้มอยู่บ้างนะครับละครับใครที่มีปัญหาสิวเนี่ยอิงก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าขั้นตอนแรกของการรักษาก็คือการให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยผิวของเราก่อนแต่เราก็ต้องจำไว้นะครับว่าต้องหาคุณหมอที่ถูกใจต้องเดินเข้าไปด้วยความรู้ประมาณนึงและพร้อมที่จะตั้งคำถามด้วยความเคารพจำไว้นะครับว่าอย่ารู้สึกกดดันที่จะต้องคอมมิตกับคลินิกหมอหรือว่าโรงพยาบาลไหนก็ตามอย่ารู้สึกว่าเราต้องซื้อหรือว่าต้องใช้ยาอะไรก็ตามนะครับและมันเป็นสิทธิ
สิทธิพื้นฐานของคนไข้ทุกคนนะครับที่จะได้ความรู้ที่ครบถ้วนก่อนว่าเรากำลังที่จะบริโภคยาอะไรการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในมือของคุณนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้มันจะช่วยเบิกเนตรให้ใครหลายๆคนได้นะครับเพราะเอาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ช็อกกิ้งสำหรับอิงเหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับอิงสำหรับวันนี้เนี่ยขอกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย